นิทานเรื่องเจ้าหญิงกำมะลอณเมืองแห่งหนึ่งชื่อว่านครสุลาลัยมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งชื่อว่าเจ้าหญิงรจนาซึ่งเป็นหญิงสาวที่สวยงดงามมากเจ้าหญิงรจนานั้นมีเรื่องราวที่แสนพิเศษเกิดขึ้นมาพร้อมกับเธอในวันที่เจ้าหญิงได้เกิดขึ้นมาปรากฏว่าเทียนทุกเล่มที่อยู่ในเมืองนั้นได้จุดติดขึ้นมาเองอีกทั้งกองไฟต่างๆก็ได้ลุกโชนขึ้นมาอย่างน่าแปลกประหลาดอีกทั้งในฝ่ามือของเจ้าหญิงนั้นก็ได้มีรูปร่างเปลวไฟปรากฏขึ้นทั้งสองข้างมันดูเหมือนปานแดงแต่นั่นก็เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์อันแสนแปลกประหลาดที่มีติดตัวเจ้าหญิงมาตั้งแต่เกิดครั้นเมื่อเจ้าหญิงได้เติบโตขึ้นมาได้เปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่วัยสาวความงามของเจ้าหญิงก็เป็นที่เลื่องลือกล่าวขานไปทั่วมีเจ้าชายและหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่จากทุกสารทิศล้วนหมายปองที่จะได้เจ้าหญิงรจนาไปเป็นเจ้าสาวอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เจ้าหญิงรจนาได้เดินเล่นอยู่ในอุทยานเธอได้ชมนกชมไม้อยู่ตามลำพังทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าที่ฝ่ามือทั้งสองข้างมีอาการร้อนเผาขึ้นมาเมื่อมองดูก็เห็นแสงสว่างเรืองรองปรากฏขึ้นหญิงสาวจึงลองใช้จิตควบคุมแสงนั้นก็ปรากฏว่ามีเปลวไฟพุ่งออกมาแล้วสามารถบังคับทิศทางให้เปลวไฟนี้พุ่งไปที่ใดก็ได้เจ้าหญิงรจนารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากจึงได้พูดออกมาว่าโอ้โหไม่นึกมาก่อนเลยว่าฝ่ามือของเราจะสามารถเนรมิตสร้างเปลวไฟขึ้นมาได้มันช่างวิเศษจริงๆเจ้าหญิงรู้สึกดีใจมากที่ค้นพบว่าตัวเองได้มีความสามารถพิเศษแต่ด้วยความที่เธอเป็นสตรีที่งดงามครั้นจะไปเที่ยวบอกใครต่อใครว่าตนเองสามารถเนรมิตไฟขึ้นมาได้คงไม่ใช่เรื่องดีแน่รจนาจึงได้เก็บความลับนี้ไว้กับตัวเองมาโดยตลอดแต่ผู้คนต่างก็รู้ว่าเจ้าหญิงรจนานั้นมีรูปเปลวไฟอยู่ที่ฝ่ามือมาตั้งแต่เกิดพวกเขาจึงขนานนามเจ้าหญิงว่าเจ้าหญิงแห่งไฟในเช้าวันหนึ่งหลังจากที่เจ้าหญิงรจนาได้เดินเล่นในอุทยานกับนางกำนันแล้วก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายจึงได้บอกกับนางกำนันว่าข้ารู้สึกเบื่อหน่ายที่จะเอาแต่ชมสวนอยู่แต่ในรั้วในวังเหลือเกินพวกเจ้าพอจะแนะนำให้ไปเที่ยวเล่นที่ไหนบ้างไหมจ๊ะวันนี้ที่ลานกว้างประจำเมืองมีการจัดตลาดนัดขึ้นเจ้าค่ะมีสินค้าสวยๆงามๆมากมายเลยเจ้าค่ะหากเจ้าหญิงต้องการจะไปเที่ยวดูก็น่าสนุกนะเจ้าค่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ออกไปเปิดหูเปิดตานอกวังซะบ้างถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปกันเถอะเจ้าหญิงรจนาและกลุ่มนางกำนันติดตามจึงได้ออกเดินมาจากประตูรั้ววังเมื่อเดินผ่านบ้านเรือนผู้คนมาได้สักครู่ใหญ่ก็มาถึงลานกว้างซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการจัดเป็นตลาดนัดขึ้นเมื่อพวกเขาได้เดินทางมาถึงที่ตลาดแล้วก็ปรากฏว่าวันนี้มีผู้คนมากมายมาเดินซื้อของอีกทั้งยังมีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากมายมาที่นี่เจ้าหญิงมองเห็นแผงสินค้าที่เป็นเครื่องประดับจากหินสีเธอรู้สึกสนใจจึงได้เดินเข้าไปเลือกชมพร้อมกับบรรดานางกำนันของเธอทั้งเจ้าหญิงและนางกำนันล้วนเพลิดเพลินไปกับสร้อยหินสีต่างๆที่ทำออกมาจนกระทั่งมีเสียงทักทายจากแม่ค้าเจ้าของแผงพูดออกมาว่าสนใจสร้อยเส้นไหนเหรอจ๊ะเมื่อเจ้าหญิงรจนาหันไปมองแม่ค้าที่ขายสร้อยหินนี้เธอก็ถึงกับตกใจเพราะใบหน้าของแม่ค้าและเจ้าหญิงนั้นมีความละไม้คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากดูแล้วราวกับเป็นฝาแฝดก็ไม่ปาน
เมื่อพวกนางกำนันมองไปที่แม่ค้าเจ้าของแผงพวกเธอก็ตกใจเช่นกันเพราะแม่ค้าคนนี้ดูแล้วเหมือนกับเจ้าหญิงรจนาไม่มีผิดเพี้ยนนางกำนันจึงได้พูดขึ้นว่าเจ้าหญิงรจนาลองดูที่ใบหน้าของแม่ค้าคนนี้สิทำไมช่างเหมือนเจ้าหญิงรจนาอย่างกับฝาแฝดเจ้าหญิงรจนามองดูใบหน้าของหญิงสาวผู้นี้แล้วรู้สึกเหมือนว่าตัวเองมองเงาในกระจกเธอจึงได้ถามออกไปว่านี่เธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะทำไมใบหน้าของเราทั้งสองช่างคล้ายกันเหลือเกินข้าชื่อเพ็ญศรีเป็นแม่ค้าขายสร้อยหินสวยงามไม่นึกมาก่อนเลยว่าใบหน้าของข้าจะคล้ายใบหน้าของท่านว่าแต่ท่านเป็นใครมาจากที่ใดกันเหรอจ๊ะเราคือเจ้าหญิงรจนาเป็นเจ้าหญิงของเมืองสุราลัยแห่งนี้วันนี้ได้ออกมาเดินเล่นที่ตลาดไม่นึกเหมือนกันว่าจะได้มาเจอคนที่มีใบหน้าละไม้คล้ายกับตัวเองท่านเป็นถึงเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ตัวข้าเป็นเพียงแม่ค้าตลาดมิกล้าอาจเอื้อมเอาใบหน้าไปเทียบเคียงกับเจ้าหญิงหรอกเพคะถ้าเจ้าหญิงไม่รังเกียจข้าก็ขอได้เป็นเพื่อนกับพระองค์นะเจ้าคะซึ่งเจ้าหญิงรจนาก็ตอบรับมิตรภาพไมตรีจิตจากแม่ค้าที่ชื่อเพ็ญศรีเป็นอย่างดีนับตั้งแต่นั้นมาทั้งสองคนก็ได้มีความสนิทชิดเชื้อกันเพ็ญศรีได้รับสิทธิพิเศษและเจ้าหญิงรจนาเองก็มักมาเยี่ยมแวะเวียนหาเพ็ญศรีเป็นประจำอยู่ที่ตลาดมีหลายครั้งที่ทั้งทหารและนางกำนันจะยืนโค้งคำนับทำความเคารพเมื่อเพ็ญศรีเดินผ่านในวังเพราะความเข้าใจผิดคิดว่านี่คือเจ้าหญิงรจนาแต่เพ็ญศรีนั้นก็รู้สึกแอบดีใจลึกๆเมื่อมีคนแสดงความเคารพให้เธอเมื่อเธอเดินผ่านเธอจึงแซงทำตัวเป็นเจ้าหญิงรจนาในบางครั้งเพราะที่ผ่านมาในชีวิตก็เป็นได้เพียงแค่แม่ค้าในตลาดสดไม่ได้มีใครมาให้ความเคารพใดๆกับเธอวันหนึ่งเจ้าหญิงรจนาได้เชิญให้เพ็ญศรีเข้ามาในห้องนอนเพื่อช่วยเลือกเครื่องประดับไว้แต่งตัวเมื่อเพ็ญศรีมาถึงและได้เห็นหีบสมบัติของเจ้าหญิงรจนาเธอก็ถึงกับตะลึงตาลุกวาวเพราะว่ามันมีแก้วแหวนเงินทองมากมายเต็มไปหมดล้วนแต่เป็นของมีค่าซึ่งในชีวิตสาวชาวบ้านอย่างเพ็ญศรีเธอไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนเจ้าหญิงรจนาจึงได้พูดขึ้นว่าเพ็ญศรีจ๊ะเธอช่วยเลือกเครื่องประดับให้ฉันหน่อยสิฉันอยากรู้ว่าจะใส่คู่กับชุดเสื้อผ้าสีชมพูแบบไหนถึงจะสวยดีข้าว่าสร้อยมุกจะสวยกับสบายสีชมพูนะเจ้าคะว่าแต่เจ้าหญิงจะเลือกชุดเครื่องประดับพวกนี้ไปใส่ในงานอะไรเหรอเจ้าคะฉันต้องเลือกเครื่องประดับชุดที่สวยที่สุดเพราะว่าในอีก1 อาทิตย์ฉันจะต้องเดินทางไปที่เมืองเวียงเทวันเพราะว่าจะต้องไปกับเจ้าชายหนุ่มรูปหล่อพวกเราต้องดูตัวกันเพื่อการแต่งงานนะจ๊ะโอ้โหข้าเคยได้ยินว่าเจ้าชายเมืองเวียงเทวันรูปหล่อมากไม่เคยได้เห็นตัวจริงสักทีถ้าอย่างนั้นข้าขอติดตามเดินทางไปด้วยได้ไหมเจ้าคะได้สิฉันอยากให้เธอไปด้วยเป็นเพื่อนมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันหลังจากนั้นเพ็ญศรีก็ช่วยเลือกเครื่องประดับและชุดผ้าสบายสีต่างๆเพื่อให้เป็นชุดที่สวยงามที่สุดในขณะที่เธอได้สัมผัสและจับสมบัติล้ำค่าเหล่านั้นเพ็ญศรีก็มีความคิดว่าจะเป็นอย่างไรหนอถ้าหากเธอได้เป็นเจ้าหญิงเสียเองเธอหันไปมองที่กระจกและมองเห็นเงาสะท้อนของตนเองที่มีใบหน้าไม่แตกต่างจากเจ้าหญิงทั้งรูปร่างหน้าตาน้ำเสียงก็ไม่ต่างกันอีกทั้งพวกทหารนางกำนันยังแยกแยะไม่ออกเลยเวลาเพ็ญศรีเดินผ่านไปตามทางเดินพวกนั้นยังนึกว่าเป็นเจ้าหญิงเสียอีกส่วนเจ้าหญิงรจนาเธอได้แต่มองเงาของตัวเองในกระจกที่สะท้อนภาพเจ้าหญิงแสนสวยในชุดสบาย
เฝ้าฝันถึงวันเวลาที่จะได้เจอกับเจ้าชายสุดหล่อแห่งเมืองเวียงเทวัน แต่ทันใดนั้นฝ่ามือทั้งสองของเจ้าหญิงเป็นรูปเปลวไฟก็เกิดอาการร้อนเผาขึ้นมา เจ้าหญิงรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะปกติแล้วฝ่ามือทั้งสองไม่เคยเกิดอาการร้อนแบบนี้มาก่อนเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างบอกในจิตใจให้ระมัดระวังตัวเองให้ดี เจ้าหญิงรจนาจึงนิ่งเงียบไม่พูดเรื่องนี้กับใครหลังจากวันนั้นเพ็ญศรีก็ได้แอบซุ่มคบคิดทำแผนชั่วขึ้นมาในใจของเธอตอนนี้มีแต่ความโลภในเมื่อรูปร่างหน้าตาของเธอนั้นสวยไม่แพ้เจ้าหญิงแล้วทำไมจะกลายเป็นเจ้าหญิงไม่ได้ล่ะในทุกเย็นเมื่อออกจากวังเพ็ญศรีจะเดินเข้าไปในป่าที่ท้ายเมืองซึ่งในแดนแห่งนั้นเป็นที่ลึกลับน่ากลัวเธอได้เดินไปที่กระท่อมที่ตั้งอยู่ในป่าทึบในกระท่อมแห่งนี้มีแม่มดอาศัยอยู่เมื่อหญิงสาวผลักประตูไม้เก่าๆเข้าไปก็พบว่ามียายเฒ่าสวมชุดคลุมดำหน้าตาเหี่ยวย่นดวงตาปนแดงเถือกส่งยิ้มอันน่ากลัวจ้องมองมาก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่น่าขนลุกว่าอย่างไรล่ะเพ็ญศรีเจ้าเดินทางมาหาข้าถึงกระท่อมมีเรื่องอะไรเหรอข้ามีแผนดีๆมานำเสนอนะสิยายแม่มดข้าต้องการให้ท่านช่วยถ้าพวกเราทำสำเร็จเราจะรวยกันยกใหญ่งั้นเจ้าจงเล่าให้ข้าฟังสิว่ามีแผนอะไรแล้วจะให้ข้าช่วยอย่างไรเพ็ญศรีหาได้หวาดหวั่นกับรูปร่างของยายแก่ผู้น่ากลัวคนนี้ไม่เธอได้เข้าไปนั่งเคียงข้างแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นรวมถึงแผนชั่วที่ตนเองได้แอบคบคิดเอาไว้เมื่อแม่มดเฒ่าได้ยินแผนการที่เพ็ญศรีเล่ามาก็ถึงกับสยะยิ้มด้วยความดีใจแม่มดเห็นดีเห็นงามไปกับแผนการนี้จึงได้พูดขึ้นว่าความคิดของเจ้าเข้าท่าดีมากถ้าอย่างนั้นข้าจะทำตามที่เจ้าร้องของั้นยายก็เตรียมยาไว้ให้พร้อมนะถ้างานนี้ทำสำเร็จข้าจะแต่งตั้งให้ยายเป็นขุนเท้าวังหลวงมีคนรับใช้รายล้อมมากมายได้เลยงานนี้ข้าจะปรุงยาสูตรพิเศษขึ้นมาให้เจ้าจงได้และรับก่อนวันเดินทางเพ็ญศรีเดินกลับออกมาจากกระท่อมแม่มดกลางป่าเธอหมายมั่นปั้นมือว่างานนี้จะต้องทำสำเร็จเพราะดูแล้วทุกอย่างช่างเอื้ออำนวยให้สบโอกาสลงมือเสียจริงๆและแล้วเวลาเดินทางก็มาถึงคณะเดินทางของเจ้าหญิงรจนาได้ออกเดินทางจากวังเจ้าหญิงนั้นได้นั่งอยู่บนรถม้าโดยมีเพ็ญศรีนั่งอยู่เคียงข้างเพราะถือว่าเป็นเพื่อนสนิทคอยช่วยเหลือที่เหลือในขบวนนั้นก็มีทหารองครักษ์และนางกำนันอีกจำนวนหนึ่งที่ได้ติดตามไปด้วยการเดินทางจากเมืองสุราลัยไปถึงเมืองเวียงเทวันนั้นจะต้องใช้เวลา3 วันอีกทั้งยังมีเส้นทางที่ผ่านป่าทึบการเดินทางเป็นไปอย่างเรียบร้อยจนกระทั่งมาถึงช่วงบ่ายของวันที่2ซึ่งเวลานี้คณะเจ้าหญิงรจนาได้เดินทางเข้ามาถึงป่าทึบพอดีซึ่งเป็นที่เปลี่ยวห่างจากผู้คนเพ็ญศรีมองออกไปนอกหน้าต่างรถม้าแล้วก็หันมาบอกเจ้าหญิงรจนาว่าเราควรจะพักผ่อนตรงนี้สักครู่ดีไหมเจ้าคะองค์หญิงเพราะเดินทางมาได้สักพักใหญ่แล้วควรให้ม้าได้พักกินหญ้ากินน้ำบ้างอีกทั้งทหารและนางกำนันก็ดูเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าข้าสงสารพวกเขาเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะเธอช่างมีน้ำใจดีเหลือเกินนะเพ็ญศรีคิดห่วงใยผู้อื่นเอาละถ้างั้นพวกเราก็หยุดพักกันที่นี่ละเจ้าหญิงรจนาจึงได้สั่งให้ขบวนรถม้าหยุดพักทุกคน
จึงได้หยุดนั่งพักผ่อนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพ็ญศรีได้เดินออกไปหยิบน้ำดื่มที่เตรียมมาแล้วส่งให้กับเจ้าหญิงรจนารวมถึงทุกคนในคณะซึ่งเพ็ญศรีได้บอกกับทุกคนว่านี่เป็นน้ำดื่มสมุนไพรชูกำลังที่เธอได้เตรียมเอาไว้ให้ทุกคนในเวลาเหนื่อยล้าเมื่อเจ้าหญิงรจนาและบริวารทุกคนได้ดื่มน้ำนี้เข้าไปต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยรสชาติหอมหวานสดชื่นรู้สึกมีเรี่ยวแรงเจ้าหญิงจึงได้บอกว่าน้ำสมุนไพรที่เธอเตรียมมารสชาติอร่อยชื่นใจจริงๆเลยจ้ะดื่มแล้วเหมือนมีกำลังวังชากลับคืนมาทันทีเลยถ้าเช่นนั้นองค์หญิงก็ดื่มเยอะๆนะเจ้าคะจะได้สดชื่นแล้วก็มีแรงเดินทางต่อเจ้าหญิงรจนาจึงดื่มน้ำนั้นต่อไปอีกอึกใหญ่แล้วก็หันไปมองที่เพ็ญศรีซึ่งตอนนี้เธอกำลังส่งยิ้มมาให้แล้วภาพทุกอย่างก็ดับวูบลงไปเพ็ญศรีมองไปรอบๆเห็นว่าตอนนี้นางกำนันและทหารทุกคนกำลังล้มคอพับคออ่อนสลบลงทีละคนทีละคนจนในที่สุดทุกคนในคณะเดินทางนี้ก็หลับไหลไม่ได้สติแม้แต่คนเดียวเพ็ญศรียิ้มอย่างสะใจน้ำสมุนไพรหลับไหลสูตรพิเศษจากยายเฒ่าแม่มดใช้ได้ผลดีจริงๆจากนั้นเธอก็ทำสัญญาณมือให้กองโจรที่นัดแนะเอาไว้เข้ามาได้พวกกองโจรซึ่งเป็นกลุ่มชายชะกันที่แม่มดเฒ่ารู้จักและแนะนำมาให้เมื่อพวกนี้มาถึงก็ช่วยกันจับเจ้าหญิงรจนานางกำนันและทหารทุกคนมัดมือมัดเท้าเอาไว้อย่างแน่นหนาหลังจากนั้นก็มีกลุ่มคนซึ่งเป็นทั้งชายและหญิงเข้ามาแล้วเปลี่ยนเอาชุดของทหารกับนางกำนันมาใส่เพ็ญศรีรู้สึกว่าทุกอย่างง่ายได้เหลือเกินเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้เหลือแต่เพียงแค่ต้องเดินทางให้ไปถึงเมืองเวียงเทวันตอนนี้เพ็ญศรีและคณะนางกำนันทหารตัวปลอมได้สวมรอยเป็นคณะเดินทางของเจ้าหญิงรจนาได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อไปถึงเมืองเวียงเทวันไม่มีทางที่ใครจะรู้ได้เลยว่าเธอเป็นแม่ค้าตลาดที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงมาทันใดนั้นเองเจ้าหญิงรจนาก็รู้สึกตัวขึ้นแล้วพบว่าตนเองกับบริวารทุกคนถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้อย่างแน่นหนาเธอจึงตะโกนออกไปว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงถูกมัดมือเอาไว้แบบนี้ช่วยแก้มัดให้ฉันทีเพ็ญศรีตื่นแล้วเหรอเจ้าคะตอนนี้ฉันคือเจ้าหญิงรจนาตัวจริงจะเดินทางไปหาเจ้าชายที่เมืองเวงเทวันส่วนเธอคือนางเพ็ญศรีพร้อมกับพวกขี้ข้าทั้งหลายที่จะถูกส่งตัวไปอยู่ในคุกของแม่มดเฒ่าเธอทำแบบนี้ทำไมฉันทำอะไรให้เธอเราเป็นเพื่อนใหม่กันนะเพ็ญศรีฉันไม่อยากมีเพื่อนโง่ๆแบบเธอรจนาเจ้าหญิงอะไรช่างหลอกง่ายเสียจริงมันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะมีทุกอย่างแบบที่เธอมีบ้างฉันจะไปแต่งงานกับเจ้าชายรูปหล่อลาก่อนนะเพื่อนผู้โง่เขลาแล้วเพ็ญศรีก็สั่งการให้กองโจรเอาตัวเจ้าหญิงรจนากับบริวารทุกคนไปยังคุกหินกลางป่าของแม่มดส่วนตัวเธอและคณะนางกำนันและทหารตัวปลอมก็มุ่งหน้าไปที่เมืองเวียงเทวันต่อเจ้าหญิงรจนากับพวกถูกนำตัวไปยังป่าลึกซึ่งในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบอากาศก็มืดมิดพวกกองโจรได้นำคณะเจ้าหญิงมาถึงตรงปากถ้ำหินขนาดใหญ่แล้วเอาตัวของทุกคนไปขังไว้ในคุกหินที่อยู่ในถ้ำยายแม่มดเฒ่าได้ปรากฏตัวออกมาแล้วเดินไปดูบรรดานักโทษที่ถูกคุมขังเอาไว้ไม่นึกมาก่อนเลยว่าจะมีโอกาสเอาเจ้าหญิงแห่งเมืองสุลาลัยมาขังคุกไว้ในที่แบบนี้ดูสิว่าข้าจับใครมาได้เจ้าหญิงรจนาเชียวนะตอนนี้ข้าจะยังไม่ฆ่าท่านหรอกนะเจ้าหญิงข้า
ต้องเก็บท่านเอาไว้ เพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆในวังให้กับเพ็ญศรีได้โปรดปล่อยพวกฉันไปเถอะฉันสัญญาว่าจะไม่เอาเรื่องราวกับท่านปล่อยให้โง่เด้อถ้างานนี้สำเร็จเพ็ญศรีได้เป็นเจ้าหญิงเธอจะแต่งตั้งให้ฉันเป็นขุนท้าววังหลวงเชียวนาฮ่าฮ่าฮ่าทั้งรจนาทหารและนางกำนันต่างก็ร้องวิงวอนขอชีวิตให้ปล่อยพวกเขาไปแต่นางแม่มดเฒ่าไม่สนใจเธอสั่งให้กองโจรเฝ้าเอาไว้ให้ดีส่วนเจ้าหญิงตัวปลอมอย่างเพ็ญศรีนั้นในวันต่อมาก็ได้เดินทางไปถึงเมืองเวียงเทวันตามหมายกำหนดการเธอรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากมีประชาชนมากมายมายืนดูขบวนรถม้าพวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าหญิงรจนาแห่งเมืองสุลาลัยช่างสวยงามเหลือเกินเพ็ญศรีแอบยิ้มเยาะอย่างสะใจก็ใช่นะสิเจ้าพวกโง่ตอนนี้เจ้าหญิงตัวจริงถูกขังคุกไปแล้วฉันคือเพ็ญศรีคนที่จะมาเป็นชายาเจ้าชายในเมืองนี้ต่างหากเมื่อขบวนรถม้าได้เข้าไปถึงวังของเมืองเวียงเทวันเจ้าชายรูปหล่อก็ได้เดินลงมาต้อนรับถึงที่หน้าปราสาทเจ้าชายองค์นี้มีชื่อว่าบดินทร์เขาเป็นเจ้าชายผู้ร่ำรวยรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเป็นที่หมายปองของสาวๆเมื่อเพ็ญศรีได้เห็นเจ้าชายบดินทร์ตัวจริงก็ถึงกับตกหลุมรักในทันทีเธอคิดหมายมั่นปั้นมือว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามเธอจะต้องเอาเจ้าชายบดินทร์มาเป็นสามีให้จงได้เจ้าชายบดินทร์จึงได้ถามเธอขึ้นว่าเป็นอย่างไรบ้างเจ้าหญิงรจนาการเดินทางของท่านช่างยาวไกลกว่าจะมาถึงที่เมืองของข้าได้คงเหนื่อยมากเลยสินะหาเป็นเช่นนั้นไม่เจ้าชายข้าตั้งใจมาหาท่านด้วยความจริงใจเมื่อมาถึงและได้เห็นหน้าท่านข้าก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเจ้าชายช่างรูปงามสมคำล่ำลือจริงๆนับว่าเป็นเกียรติมากที่ท่านได้กล่าวชมข้าเจ้าหญิงรจนาก็สวยสมคำล่ำลือจริงๆตอนนี้ข้าขอเชิญให้ท่านไปพักในห้องรับรองก่อนเถิดเพ็ญศรีและคณะติดตามได้เข้าไปนั่งพักในห้องรับรองเธอรู้สึกว่าแผนการทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีตอนนี้ขอแค่เจ้าชายตกหลุมรักเธอให้ได้ก่อนแต่ดูท่าแล้วเจ้าชายน่าจะมีใจให้เธอเช่นกันเมื่ออยู่ภายในห้องพักเพ็ญศรีได้เอาสีแดงมาทาที่ฝ่ามือทั้งสองข้างให้เป็นรูปเปลวเพลิงซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดของเจ้าหญิงรจนาเพราะถ้าหากใครขอดูเธอก็สามารถนำรูปเปลวเพลิงบนฝ่ามือให้คนอื่นดูได้ในช่วงเย็นเจ้าชายบดินทร์ก็ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับคณะเจ้าหญิงรจนาขึ้นที่ท้องพระโรงมีแขกเรือมาร่วมงานจำนวนมากเพ็ญศรีเจ้าหญิงตัวปลอมได้ไปนั่งเคียงข้างเจ้าชายบดินทร์ตัวเธอเองก็รู้สึกใจเต้นระทึกเพราะไม่เคยร่วมงานเลี้ยงที่ใหญ่โตระดับนี้มาก่อนมีแต่เจ้าขุนมูลนายผู้รากมากดีมาร่วมงานแม่ค้าอย่างเธอก็วางตัวไม่ถูกหลังจากนั้นอาหารชาววังอันปราณีตก็ได้ถูกนำมาวางบนโต๊ะอาหารแขกเรือทุกคนรับประทานอย่างอร่อยแต่สำหรับเพ็ญศรีนั้นเธอไม่รู้จักอาหารเหล่านี้จึงไม่กล้าหยิบกินเจ้าชายเห็นแล้วจึงสงสัยเป็นอย่างไรเจ้าหญิงอาหารที่เมืองเวงเทวันไม่ถูกปากกันหรือทำไมถึงไม่รับประทานล่ะหาไม่ได้เพคะอาหารที่นี่ดูแล้วน่ารับประทานมากเพียงแต่ว่าข้าอยากรับประทานอะไรสักอย่างไม่ทราบว่าในเมืองนี้จะมีไหมถ้าอยากได้อะไรก็สั่งมาได้เลยข้าจะได้บอกให้แม่ครัวจัดหามาให้ข้าอยากได้ปลาร้าแจ่วบองขอแบบที่ยังเป็นตัวเอาแบบกึ่งสุกกึ่งดิบแล้วก็ข้าวเหนียวได้ไหมรู้สึกอยากกินเหลือเกินเพคะพูดแล้วน้ำลายก็ไหลเจ้าชายบดินทร์รู้สึกแปลกใจกับความต้องการอาหารของเจ้าหญิงต่างเมืองเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้นก็สั่งให้แม่ครัวจัดหามาให้
เมื่อปลาร้าแจ่วบองถูกนำมาวางต่อหน้าแล้วเพ็ญศรีก็เก็บอาการไม่อยู่เธอใช้มือฉีกปลาร้ากินอย่างอร่อยกลิ่นปลาร้าลอยตลบอบอวนไปทั่วโต๊ะอาหารทุกคนได้หันมามองเพ็ญศรีไม่สนใจเธอตั้งหน้าตั้งตากินอย่างอร่อยเจ้าชายบดินทร์สังเกตมารยาทการกินอาหารของเจ้าหญิงเขารู้สึกว่ากิริยาท่าทีดูแล้วไม่ใช่ผู้ดีมีสกุลเลยมันกลับดูเหมือนแม่ค้าในตลาดมากกว่าหลังจากที่เสร็จจากมื้อค่ำแล้วเจ้าชายบดินทร์ก็ได้พาเจ้าหญิงไปเดินเล่นที่สวนอุทยานตามลำพังเจ้าชายจึงได้เอ่ยถามว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้าหญิงรจนานั้นได้เกิดมาพร้อมกับรูปเปลวไฟบนฝ่ามือทั้งสองข้างข้าอยากเห็นเหลือเกินว่าเป็นอย่างไรอ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะดูนี่มือของข้านั้นมีเปลวไฟทั้งสองข้างจริงๆเพ็ญศรีได้ยื่นมือให้เจ้าชายบดินทร์พินิจพิเคราะห์ดูสักครู่หนึ่งซึ่งเจ้าชายก็ยอมรับว่ามีรูปเปลวไฟบนฝ่ามือจริงๆแต่เขาเองก็ยังรู้สึกระแคะระคายกังวลสงสัยอีกทั้งบรรดาทหารและนางกำนันที่ติดตามมานั้นกิริยามารยาทดูแล้วเหมือนกับชาวบ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไม่ได้รับการอบรมบ่มนิสัยมาเลยเขาเองก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกันว่าที่วังของเมืองสุลาลัยนั้นไม่เคยอบรมมารยาทชาววังบ้างเลยหรือณคุกหินกลางป่าในช่วงกลางดึกของคืนนั้นทุกคนได้นอนหลับสนิทรจนาได้ตื่นขึ้นมาเพราะฝ่ามือร้อนเผาเธอรู้สึกว่าเปลวไฟในมือน่าจะสามารถทำอะไรได้บางอย่างหญิงสาวจึงลุกขึ้นมานั่งสมาธิแล้วตั้งจิตใจไปที่ฝ่ามือทันใดนั้นเองเปลวไฟก็ลอยขึ้นมาจากฝ่ามือของเธอเจ้าหญิงรจนาจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานกับเปลวไฟนี้ว่าขอให้เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์จากฝ่ามือของข้าจงได้ไปแจ้งข่าวให้เจ้าชายเมืองเวียงเทวันได้รู้ด้วยเถิดว่าเจ้าหญิงรจนาตัวจริงได้ถูกสับเปลี่ยนตัวกับแม่ค้าที่ชื่อเพ็ญศรีตัวข้าถูกจับตัวในคุกหินไว้ในป่าอีกทั้งยังมีแม่มดใจร้ายกับกองโจรคอยกักขังไว้อีกด้วยทันใดนั้นเปลวไฟก็ลอยสูงขึ้นแล้วพุ่งหายลับไปจากคุกหินในถ้ำเปลวไฟนั้นลอยมาอย่างรวดเร็วจนในที่สุดก็มาถึงห้องบรรทมของเจ้าชายบดินทร์เปลวไฟนั้นได้กลายร่างเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างเหมือนกับเจ้าหญิงรจนาส่องแสงสว่างจ้าไปทั่วห้องเจ้าชายบดินทร์รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วเปลวไฟรูปร่างที่เหมือนเจ้าหญิงนั้นก็ได้บอกข้อความดังที่ได้อธิษฐานมาเมื่อได้บอกข้อความเสร็จแล้วร่างของเจ้าหญิงเปลวไฟก็ได้สลายไปเจ้าชายถึงกับตกใจกับข้อความที่เจ้าหญิงเปลวไฟนี้นำมาบอกเขารู้แล้วว่าตอนนี้โดนหลอกหญิงสาวที่เขาพูดคุยด้วยคือแม่ค้านี่เองมีหน้าล่ะกิริยามารยาทเธอที่แสดงออกมานั้นมันช่างดูเหมือนแม่ค้าตลาดจริงนักถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เขาจะจัดการกับเธอด้วยตัวเองในรุ่งเช้าเจ้าชายบดินทร์ได้พาเจ้าหญิงไปเดินเล่นในอุทยานอีกครั้งแต่ในคราวนี้เขาแอบนำน้ำมาทาไว้ที่มือทั้งสองข้างเมื่อทั้งสองเดินไปในสวนดอกไม้เจ้าชายบดินทร์ก็ได้เอ่ยปากว่าเจ้าหญิงรจนาท่านช่างสวยงามยิ่งกว่าดอกไม้ในสวนอุทยานแห่งนี้เสียอีกท่านจะว่าอะไรหรือไม่หากข้าจะขอจับมือของท่านอีกสักหน่อยข้าอยากรู้ว่าจะนุ่มนิ่มเพียงใดเพ็ญศรีเมื่อได้ยินดังนั้นก็เขินอายพลางแอบคิดว่าเจ้าชายคงหลงเสน่ห์เธอเข้าเต็มที่ถึงกับขอจับมือเลยเชียวหรือแต่ไม่มีอะไรน่ากังวลใจหรอกเพราะเมื่อเช้าเธอได้วาดรูปเปลวไฟใส่ในฝ่ามือทั้งสองข้างเอาไว้แล้วยังไงเจ้าชายก็ไม่มีทางรู้และจับมือแล้วดูฝ่ามือคงไม่มีอะไรผิดสังเกตเพ็ญศรีจึงได้กล่าวขึ้นว่าขอเชิญเจ้าชายจับมือของข้าได้เลยเจ้าค่ะข้าเองก็อยากจับมือของท่านเช่นกันเพ็ญศรียื่นมือทั้งสองให้กับเจ้าชายจับเมื่อเจ้าชายบดินทร์ได้จับมือก็พบว่าน้ำมันที่เขาทาไว้ในมือทั้งสองข้างได้ไปละลายสีที่อยู่ในมือของเจ้าหญิงจนสีนั้นได้เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนออกมารูปเปลวไฟในฝ่ามือที่เพ็ญศรีแอบวาดเอาไว้ก็หลุดออกมา
เมื่อเจ้าชายเห็นดังนั้นก็พูดขึ้นว่านี่มันอะไรกันทำไมรูปเปลวไฟในฝ่ามือเลอะเทอะแบบนี้เจ้าเป็นใครกันเจ้าคือเจ้าหญิงตัวปลอมใช่ไหมไม่ใช่เจ้าค่ะข้าคือเจ้าหญิงตัวจริงข้าคือเจ้าหญิงรจนาไงเพคะอย่ามาโกหกเมื่อคืนข้ารู้แล้วว่าเจ้าคือตัวปลอมเป็นแม่ค้าที่ชื่อเพ็ญศรีข้าจะสั่งให้ทหารมาจับตัวเจ้าและพรรคพวกของเจ้าเอาไว้ในที่สุดเจ้าชายบดินทร์ก็ได้สั่งให้ทหารมาจับกุมเพ็ญศรีและคณะนางกำนันทหารส่วนตัวที่ปลอมตัวมาได้ทั้งหมดพวกเขาได้เค้นสอบข้อมูลจนรู้แหล่งคุกหินที่คุมขังองค์หญิงรจนาตัวจริงเอาไว้เจ้าชายบดินทร์จึงได้ส่งกองกำลังทหารชุดใหญ่ไปทลายคุกนั้นอีกทั้งยังได้จับนางแม่มดเฒ่าและกองโจรมาด้วยเพ็ญศรีและพรรคพวกถูกจับกุมทั้งหมดนางแม่มดเฒ่าก็ได้แต่บ่นเสียใจเป็นเพราะแกแท้ๆนางเพ็ญศรีมาเสนอแผนบ้าบอให้กับข้าเป็นไงล่ะแทนที่จะได้เป็นคุณเท้าวังหลวงตอนนี้ได้ไปถูกขังคุกหลวงแทนไม่ต้องมาโทษข้าคนเดียวหรอกยายเองก็โลภเหมือนกันนั่นแหละแก่แบบยายคงตายคาคุกแน่สุดท้ายทั้งเพ็ญศรียายแม่มดและผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดก็ถูกนำไปขังคุกหลวงเรื่องราวทั้งหมดจึงได้คลี่คลายลงเมื่อเจ้าชายบดินทร์ได้พบกับเจ้าหญิงรจนาตัวจริงเจ้าหญิงจึงได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังอีกทั้งยังแสดงรูปเปลวไฟบนฝ่ามือให้ได้เห็นเจ้าชายรู้สึกตกหลุมรักเธอขึ้นมาทันทีเจ้าชายจึงได้เอ่ยขึ้นว่าท่านคือเจ้าหญิงรจนาตัวจริงท่านช่างงามสง่าสมคำล่ำลือข้าอยากขอให้ท่านมาเป็นชายาของข้าเหลือเกินข้าต้องขอบคุณที่เจ้าชายได้ส่งคนไปช่วยข้าออกมาตัวข้าเองก็ยินดีที่จะได้เป็นชายาของเจ้าชายเมืองเวียงเทวันแห่งนี้หลังจากนั้นงานอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายบดินทร์และเจ้าหญิงรจนาก็ได้ถูกจัดขึ้นพวกเขาได้ดูแลปกครองเมืองทั้งสองอย่างมีความสุขเสมอมาตั้งแต่นั้น